วันนี้เราก็ถึงจัฟริยาแล้วนะครับนี่ครับคือย่านจัฟริยาส่วนตรงข้างหน้าตรงนั้นจะเป็นสตาร์เกตนะครับเป็นห้างสรรพสินค้าเหมือนกัน المحطة القادمة هي الجافلية. The next station is Al-Jafaliyah. อันจัฟริยาดีไหมเนี่ยนะพูดถึงนะอันนี้อยู่ที่อันจัฟริยานะครับيرجى الوقوف بعيدا عن الأبواب. Please stand clear of the doors. المحطة القادمة هي المركز المالي. The next station is Financial Center. สถานีต่อไปเดี๋ยวก็เป็น Financial Center นะครับใกล้เลยนี่เว้ยสตาร์เกตว่ะใกล้สตาร์เกตเลยนะครับเมื่อกี้นี้แมปมาดูเลยตรงไหนเลยอยู่ใกล้ก็ไปลงแล้ว5 บาทเองอ่ะ5 ดีแฮมเองถูกกว่าเรานั่งแท็กซี่เยอะไว้กระเป๋าเนี่ยมันมีใส่แล้วกระเป๋าอยู่หนักด้วยเนี่ยเด็กๆก็ชอบเลยนะครับเนี่ยผมว่าบรรยากาศนี่ดีนะครับเคลียร์มากข้างในรู้สึกว่าอากาศนี่สะอาดข้างในก็จะมีเพลงเบาๆคลออยู่ตลอดเวลานะครับที่จับก็โอเคครับที่จับก็จะทำเป็นแบบว่าเป็นถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะมีเสาเดียวแต่นี่ก็เขามีเป็นเสาแยกๆกันในตรงกลางครับสามารถจับได้หลายคนเลยที่จับก็ทำดูดีนะก่อนเนี่ยทำแบบแยกด้วยนี่เป็นคนงานไปทำงานนะครับเนี่ยแล้วอากาศข้างในเย็นสบายครับ ไงถ้ามันลงแล้วมันลง Financial Center อ่ะ
ขากลับอ่ะ เป็นเลนเชอร์แล้วมีงานตรงนี้เลยเนี่ย ใช่ มันก็อยู่ในย่านๆเนี้ย จอดได้ที่ไหนล่ะ เฮ้ยมัน ไม่เสร็จอ๋อ จอดได้ ไปหน่อยไปเลนเชียล المحطة القادمة هي المركز المالي. The next station is Financial Center.อันนี้ก็เป็น Financial Center นะครับแน่นอน เคยไหมของขบวนอื่นเขาเนี่ย ป่ะเฮ้ยตรงนี้มีที่นั่ง เดินไปนู่นเลย สุดยอด นี่เราได้ที่นั่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึง Financial Center แล้วก็คงว่าหยุดนานสักพักหนึ่งก็เป็นสถานีค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันตอนนี้ที่เห็นนะครับก็มีคนขึ้นนี่หลากหลายเชื้อชาติเลยนะครับเนี่ยก็จะมีป้ายบอกว่าเราจะถึง Financial Center แล้วคล้ายๆ BTS บ้านเรานะครับเนี่ย Please stand clear of the doors. المحطة القادمة هي مول الإمارات. The next station มอลล์วิลเลจ is แล้ว Mall the Emirates. เราถึงใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับมอลล์มิเลตใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับเนี่ยด้วยเงินเพียงแค่5 ดิร์แฮมซึ่งถ้าเกิดถ้าผมนั่งแท็กซี่เนี่ยต่ำๆเลยไม่ต่ำกว่า40แฮมนะครับลดคอสไปได้เยอะเลยครับเนี่ยถือว่าอันนี้สุดยอดครับการเที่ยวของผมก็ทำให้การเที่ยวของผมเนี่ยคอมพิวต์มากขึ้นเที่ยวถูกลงผมให้ดูวิวครับผมถ่ายไปด้านหน้าของเราจะเป็นมอดูไบนะครับดูไบมอไม่ใช่นะอีกไกลตู้นี่มันสร้างโดยเนี่ยเหรอ อันนี้ตู้เดอของบริษัทเจแปนนะครับตู้อาจจะเป็นใช่รถยนต์เป็นของมิตซูบิชิ
รถมัน เครื่องเครื่อง เออ เครื่องดู นี่ครับทีมงานเดียวกันครับผมโอ้รังสิตนะครับเนี่ยวันนี้ก็มาเก็บภาพนิ่งกับผม มาเป็นทีมครับรู้มุมกล้องครับกล้องหันมาปุ๊บนี่ผมแอคก่อนเลย ตรงปากทางประตูนะครับมันก็จะมีปุ่มสำหรับว่าให้รถหยุดครับผมคือพอเราดึงปุ่มนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณไปที่ตรงหัวตู้ว่าให้หยุดเพราะว่าอาจเกิดเหตุอันตราย ตรงเนี้ยเขาก็เคยมีออกกฎหมายว่าห้ามไปเล่น ถ้าเกิดใครไปเล่นจะโดนปรับประมาณ 20,000 บาทไทยนะครับเนี่ยเพราะว่าถือว่าทำให้เขาเกิดปัญหาขึ้นรีวิวกันต่อครับหลังจากที่เรามาดูภายในกันแล้วใกล้ถึงแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยลงสถานีถัดไปมอขากลับไปเปลี่ยนเป็นตู้ ถึงเลยมอออฟไกล เท่าไหร่วะ 5 แฮม แฮมแต่ว่า เฮ้ย6 แฮมนี่หว่าตอนแรกมันมี20เอง ข้างในบัตรนี่มันมีเงินอยู่เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่20เลยวะ น่าจะ20นะ เพราะว่ามันหักไปถึง14แล้วอ่ะโดยรวม ตอนนี้ไกลๆนี่คือเรามองเห็นเบอร์อาหรับเลยนะครับ อยู่คู่กับโรงแรมชูมิลาเลยครับMy City My Metro นะครับวันนี้ถือเป็นสุดยอดอันนี้น่าเป็นสถานีอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยข้างหน้าเราก็จะเห็นมัสยิดนะครับทุกที่ที่เราไปครับแทบทุกตารางกิโลเมตรนี่จะต้องมี
ไม่กี่นาทีนะครับ ผมก็ได้เข้ามาใกล้กับมอฟเดลมันเลแล้ว สีเหลืองๆนั่นรถโรงเรียนนะครับแท็กซี่เต็มไปหมดเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คันแท็กซี่ประเทศนี้ก็เยอะนะครับแต่ว่าบางจุดเนี่ยแท็กซี่น้อยนี่ก็เรียกยากเลยกว่าจะมาวันนี้แล้วก็มีดูไบเมโทรมาช่วยแก้ปัญหาให้ถ้ามันทำในหาดนี้อย่างเงี้ยไม่เจอคนทุกคนเลยในหาดนี้โอ้ยสวยเนี่ย ส่งมอบงานไปแล้วมั้ง ส่งมอบแล้วก็น่าแปลกใจนะงานอย่างว่าไม่มีคนเลยมันต้องเกิดอะไรขึ้นเลยดอกไว้ มันเกิดอะไรขึ้น ดอกไว้แต่ว่าของเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาเผื่อเลยกลับมาสร้างอีกอะไรเงี้ย مول الإمارات. The next station is Mall of the Emirates. ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปถึงเดอะมอลล์มิเลตแล้วนะครับสันนิษฐานฝั่งนี้ว่าอ๋อว่ะฝั่งนู้นเนี่ยนี่ครับคือตำรวจอยู่นั้นอ๋อไปลงลิฟต์อ่ะ สวยเดียวเลย